สวัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำคีโตกาลิกเบรดค่ะเป็นขนมปังกระเทียมแบบที่ไม่มีแป้งนะคะเราจะใช้อัลมอนด์ผงอัลมอนด์แทนการใส่แป้งนะคะไปดูกันค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูส่วนผสมของคีโตกาลิกเบรดกันค่ะอัลมอนด์พาวเดอร์ค่ะมอสซาเรลล่าชีสไข่ไก่ค่ะผักชีครีมชีสกระเทียมสับค่ะผงฟูเกลืออันนี้เป็นส่วนของที่ทาหน้านะคะเนยละลายผักชีกระเทียมสับค่ะส่วนผสมครบแล้วไปดูวิธีการทำกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำคีโตกาลิกเบรดกันค่ะก่อนอื่นนะคะนี่เป็นอัลมอนด์มิลนะคะอันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสกับครีมชีสที่ละลายไว้นะคะเดี๋ยวเราผสมทั้งหมดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟที่อุณหภูมิไฟร้อนนะคะสูงสุดเลยนะคะประมาณ30วิค่ะแล้วก็ผงฟูค่ะอันนี้เดี๋ยวเราคนเข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเข้าไมโครเวฟประมาณ30วิแล้วก็ใส่ไข่ค่ะนี่หลังจากเข้าไมโครเวฟแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ไข่เข้าไปค่ะคนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราเอาลงถาดได้เลยค่ะนี่พอคนเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาใส่ถาดได้เลยค่ะแผ่มันออกให้เป็นแบนนะคะให้เป็นแบบที่เราต้องการเลยค่ะวันนี้เราให้มันอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราพออบเสร็จเรามาตัดกันค่ะทีนี้เราก็ทาเนยอันนี้เป็นเนยนะคะเนยละลายกับกระเทียมแล้วก็ผักชีค่ะเดี๋ยวเราเข้าอบที่ไฟ220องศานะคะ15นาทีค่ะหรือจนกว่าจะเหลืองสวยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังกระเทียมที่เป็นคีโตของเรานะคะเดี๋ยวเราจะสไลด์กันนะคะคีโตนี่ก็เป็นการเป็นไดเอทอย่างหนึ่งที่เขาจะเน้นเรื่องการกินไขมันนะคะเพื่อให้ไขมันเข้าไปทดแทนค่ะกิน 70-80% ของอาหารที่เราทานเข้าไปในแต่ละวันนะคะแล้วก็โปรตีนไม่เยอะมากแป้งไม่เอาเลยร่างกายก็จะไปดูดเอาคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในร่างกายเอาไปใช้ให้หมดนะคะแล้วก็จะผอมลงเขาว่าอย่างนั้นใครสนใจไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับคีโตกาลิกเบรดของเรานะคะไปดูสูตรวิธีการทำขนมปังไร้แป้งสูตรนี้นะคะได้ที่ foodtower.tv ค่ะพบกันใหม่คราวหน้ากับขนมปังโฮมเมดแฮนด์เมดกันนี้สวัสดีค่ะ